เรื่องของเราเนี่ยฉันจะทำให้มันถูกต้องนะแต่ว่าต้องรอให้มัทุรสเนี่ยเขายอมเซ็นใบหย่าก่อน แล้วถ้าอย่างนี้มันไม่หย่าเกียวไม่ได้เสียตัวให้คนฟรีๆเหรอพี่เจ้าไม่นะพี่เลยพูดว่า ถ้าผัวไม่รัก ก็เป็นได้แค่นางบำเรอ เนื่องในโอกาสอะไรคะ เพื่อมิตรภาพของเราครับ เคยผิดมากี่